มาแล้วครับเด็กๆตอนนี้รถไฟเหมือนกับตลาดร่มหุบเลยเนี่ยดูรถไฟวิ่งมาแล้วผ่านชุมชนมาเลยเนี่ยคนเยอะมากเลยครับสวัสดีค่ะวันนี้คะมาทำอะไรครับอ๋อรอขึ้นรถไฟโทมัสแต่คิวนี้เต็มแล้วเดี๋ยวต้องรอคิวต่อไปนะครับไปรอคิวกันครับคิวต่อไปนะครับบ๊ายบายรถไฟโทมัสไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายรถไฟมายังครับโชว์ข้างนอกดูดิมายังกำลังมานะจอดยังดูดิมาแล้วครับเด็กๆรถไฟมาแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าทำน่าจะได้ขึ้นนะเฮ้ยรถไฟมาแล้วตังว้าวมาแล้วครับเด็กๆได้ขึ้นรถไฟเลยเช้าจะไปไหนครับเนี่ยล็อกก่อนครับทำการล็อกก่อนนะล็อกประตูแล้วนะครับโอเครอรถไฟออกได้ครับระวังตกนะครับอ่ะให้ตัดนี่ครับเด็กๆตอนนี้ทับก็ขึ้นรถไฟไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอผู้โดยสารก่อนนะเดี๋ยวเขาจะออกแล้วเห็นไหมครับครับทำงานระวังตกนะอย่าชะโงกหน้าออกไปจะนั่งรถไฟไปไหนครับเนี่ยนั่งชมเมืองค่ะนั่งชมเมืองนั่งชมห้างเหรอครับใช่แล้วดูไม่สนใจเลยเนี่ยสวนแต่รถไฟอย่างเดียวเลยครับเป็นไงครับรอรถไฟออกใช่ไหมครับเนี่ยนั่งดีๆนะรถไฟจะออกนะคะไปแล้วรถไฟเตรียมออกแล้วครับบ๊ายบายยังครับบ๊ายบายไปแล้วเปิดบูธไปแล้วครับเด็กๆรถไฟออกยังรถไฟออกแล้วตั้งครับเป็นไงรถไฟออกแล้วเหรอครับโอ้โหมีความสุขจริงๆเลยโอ้เมื่อกี้มันมีเสียงปูนด้วยเหรอโอ้ยตรงนั้นมันเลี้ยวเฮ้ยครับเลี้ยวแล้วนี่ไงโอ้รถไฟตีฟองแล้วไปทางไหนต่อครับเนี่ยครับแล้วเขาจะไปทางไหนเขาไปทางนี้เหรอครับไหนนี่ไงจริงๆด้วยอ่ะเลี้ยวทางนี้จริงๆด้วยครับฮะมาเลี้ยวแล้วเหรอเจ๋งอ่ะเท่สุดๆเลยรถไฟเลี้ยวแล้วครับระวังตกนะอย่าเอาหัวออกไปนะรถไฟโทมัสมาบอกเพื่อนแล้วหลบหน่อยโอ้มีร้านไอติมด้วยนะเนี่ยใช่ร้านไอติมไหมโอ้นี่มันร้านของกินขนมเต็มเลยมีเพลงให้ฟังด้วย ร
อ๋อทับทับเข้าอุโมงค์นี่ไงต้นไม้เต็มเลยครับเด็กๆดู เหมือนเราเข้าอุโมงค์เลยออกยัง เอาอุโมงค์ยังครับโอ้มันดังตั้งๆเลยอ่ะ เอาอุโมงค์แล้วเหรอ บายบายกัมปาเต้กัมปาเต้บายบาย มันไม่มีอุโมงค์แล้วเหรอ โอ้ร้านค้าเต็มสองข้างทางเลยครับเด็กๆดู มีตุ๊กตาด้วย โอ้มีตุ๊กตาด้วยเห็นไหม มีพี่กระต่ายด้วยเอามีรถด้วย โอ้ดูครับตื่นเต้นมากเลยเนี่ยนี่นะครับเด็กๆตอนนี้ทัพพาก็มานั่งรถไฟกันอีกแล้วรถไฟโซมัสนะแต่ว่าเป็นที่ห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับดูบ๊ายบายโอ้เป็นไงครับเด็กๆอันนี้นั่งฟรีนะครับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะว่ารถไฟจะวนไปแถบไหนบ้างนะเดี๋ยวตามไปรอดูกันครับเด็กๆตอนนี้ขึ้นมาชั้น2แล้วครับดูครับโอ้โหตอนนี้คนเยอะมากเลยนะมีตลาดด้วยแต่ป้าก็ยังหารถไฟไม่เจอนะกำลังตามหาอยู่โอ้มาแล้วครับเด็กๆตอนนี้รถไฟเหมือนกับตลาดล่มหุบเลยเนี่ยดูสิรถไฟวิ่งมาแล้วผ่านชุมชนมาเลยเนี่ยคนเยอะมากเลยครับดูครับยังไง โอ้ยพาสวนสนุกเด็กด้วยครับอันนี้เป็นเมืองเด็กนะเนี่ยคิดทาวน์โอ้สีสวยไหมลูกมีดอกไม้ด้วยครับมีรถไฟด้วยโอ้นั่นมีรถไฟด้วยมีคนนั่งรถไฟอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเราโอ้นี่มีของเล่นเต็มเลยบ๊ายบายเพื่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย มาแล้วครับเด็กๆนี่ดูตอนนี้กำลังทะลุออกมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวตามลงไปดูกันครับอ๋อเป็นไงครับเด็กๆรถไฟไปแล้วเรากำลังตามรถไฟไปติดๆนะครับครับก็นั่งอยู่นู่นเลยนะครับน่าจะตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูใกล้ๆกันครับดูครับเด็กๆตอนนี้รถไฟผ่านสนามเด็กเล่นมาแล้วไปนู่นแล้วครับดูครับนั่งมีความสุขมากเลยนี่ครับผ่านสนามเด็กเล่นไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อครับตอนนี้ก็วิ่งตามขบวนรถไฟเหนื่อยพอสมควรเลยเดี๋ยวไปดูสิว่าจะไปตรงไหนต่อไปกันครับเด็กๆตอนนี้รถไฟกำลังเลี้ยวมาแล้วมาแล้วครับรถไฟมาใกล้ถึงสถานีแล้วนะดูเย้บ๊ายบายโอ้โหเป็นไงครับตื่นเต้นมากเลยเห็นไหมไปแล้วยิงเลยปุ้งปุ้งรถไฟไปแล้วนะบ๊ายบายเสีย บ๊ายบายนะครับเด็กๆตอนนี้รถไฟกำลังจะเข้าสถานีแล้วคนยังยืนรออยู่เยอะเลยนะครับดูมาแล้วครับถึงสถานีแล้วครับเด็กๆว้าวถึงสถานีแล้วครับลงแล้วครับอันนี้ทับลงแล้วรอบห้าเหมือนกันเล่นกับป้าเหนื่อยไหมเนี่ยปิดประตูนะครับขอบคุณครับยังขอบคุณครับเย้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับสนุกเหรอครับสนุกมากๆเลยเหรอครับโอ้โหสุดยอดเลยเหรอครับครับบ๊ายบายยังรถไฟจะออกแล้วว้าวจะหนีไปไหนแล้วรถไฟออกแล้วครับบ๊ายบายเย้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับทัพจะเที่ยวไหนบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ให้น้องทัพด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้ว